วัสดีครับโรงเรียนบ้านอ้อกระทุงขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับบัตรสีเขียวเท่ากับเลือกคนที่ใช่บัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ชอบค่ะและบัตรสีเหลืองอย่าลืมลงประชามติด้วยนะคะไม่ได้8 กุมภาพันธ์อย่าลืมไปเลือกตั้งเลยครับกันเลย